นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่าACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันในการ Reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับกับทั้งซีรีส์เรื่อง The Trainee ฝึกงานเทอมนี้รักพี่ได้ไหม EP ที่ 6 แล้วนะฮะครึ่งทางแล้ว EP นี้มันต้องรักกันได้แล้วแหละมันต้องมีความแบบเคมีต้องตรงกันแล้วจิตใจมันต้องเข้าหากันวุ้นวิดแล้วรอดูซิว่า EP นี้จะเป็นยังไงนะครับผมส่วนใครที่เป็นห่วงอาการพี่แฮมนะฮะตอนนี้ดีขึ้นมากผ่านมา1 อาทิตย์แล้วนะครับผมเดี๋ยวรอแต่มันยังอาบน้ำอะไรไม่ได้มากโดนน้ำไม่ค่อยได้มากนะครับเนื่องจากว่ามันมีแผลอยู่เดี๋ยวต้องรอไปตัดไหมในช่วงปลายสัปดาห์นี้เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ยังยกแขนไม่ได้ยกแขนไม่ได้จริงๆเดือนหนึ่งเลยห้ามยกแขนเพราะฉะนั้นก็ยังเป็นเดทไอ้ด้วนทำงานมือเดียวไปก่อนนะครับผมก็คือว่าก็ตัดต่ออะไรก็ยังทำได้อยู่นะก็พยายามจะทำอยู่เพราะว่าเราพัก2 อาทิตย์เนาะวันกลางวันว่างๆก็มานั่งตัดต่อทำคลิปอะไรไปอย่างเงี้ยเพราะว่างานที่ทำประจำก็จะเหมือนกับแบบไม่ได้มีงานอะไรเพราะเคลียร์ไปจนจบแล้วตอนก่อนที่จะมาผ่าตัดอะไรเงี้ยก็เลยค่อนข้างจะว่างก็ไม่ต้องห่วงกันแต่ถ้าเห็นหน้าสมๆอย่างต้องเข้าใจนิดนึงเพราะว่าเพิ่มมือเดียวเนาะมันก็ลำบากในการที่จะโกนหนวดรุ่นนี้นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบว่าไม่ได้แบบสระผมหรือว่าโกนหนวดทุกวันอะไรอย่างเงี้ยก็ขอโทษด้วยนะฮะถ้าสมมติว่าเห็นดูหน้าโซมไม่ต้องเป็นห่วงกันไม่ได้ป่วยนะโอเคงั้นเดี๋ยวไปต่อกัน EP ที่ 6นะฮะก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนทาง GMTV ที่อนุญาตให้บริษัทได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับฝึกงานเทอมนี้รักพี่ได้ไหม The Trainee EP ที่ 6 ครับไปเลยไปใช่ไหมที่ตามเต้มาฝึกงานที่เนี่ยเหนื่อยไหมทำงานแบบนี้ก็เหนื่อยนะพี่แต่ก็สนุกดีอ่ะถึงบะหมี่เนี่ยจะไม่ได้ตั้งใจมาฝึกงานที่นี่ก็เถอะแต่พี่อยากให้บะหมี่ได้อะไรกลับไปเยอะๆนะรู้สึกงี่เง่าเลยอ่ะที่มาฝึกงานตามแฟนรักกันก็ดีออกผมมีงานให้พวกคุณ2 คนทำคนรู้จักของพี่ใบหม่อนเนี่ยเขากำลังจะทำ MV เดี๋ยวผมส่งเพลงให้ฟังแล้วพวกคุณ2 คนก็ไปลองทำไอเดียมาพิชกันโอเคครับแต่พี่เจนครับช่วยดูไอเดีย MV ให้ผมหน่อยได้ไหมครับถ้าคิดตื้นๆแบบเนี้ยผมว่าคุณนั่งเฉยๆจนถึงเวลาเลิกงานดีกว่าก็พูดก็ใจร้ายเกินหิวแล้วไงเดี๋ยวไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวข้างหน้านี้ก็ได้ขึ้นไปที่ห้องผมก่อนไหมเดี๋ยวผมหาอะไรให้กินมาจับนี้ก่อนเร็วแล้วฝึกงานเป็นไงบ้างชอบไหมชอบแล้วชอบมากด้วยวันนี้ไม่ใส่เสื้อสไตล์เมื่อวานแล้วหรอจ๊ะ
ก็เสื้อที่บ้านเราอ่ะวันเนี้ยเข้าใจ บ ปะ อกแล้วไงว่าเมื่อวานไม่ใช่เสื้อเรา เสื้อแฟนเหรอ อุ้ยอะ ไม่ใช่แฟน ไม่ใช่แฟน แล้วคือยังไง คนคุยเหรอ พายก็ชอบยุ่งด้วยเขาชอบคนอื่นเหมื ไม่ อนกัน ใช่ นะ อะไรทั้งนั้นแหละ เลิกถามเลยถอยไป โอ้ไม่แกล้งละ หรือว่าคนในความลับ เหมือนห้องแห่งความลับ คือ เราก็ยังไม่รู้ว่าเราชอบเขาหรือเปล่า เดี๋ยวนะ คือไม่ใช่ไม่รู้ว่าเขาชอบเราไหม แต่ไม่รู้ว่าเราชอบเขาไหม ลองเช็คตัวเองดูดิ ดูง่าย อะไร ไม่เห็นมีอะไรเลย ๆ ก็ความรักมันไม่ต้องมีกฎตายตัวไง เราเลยต้องเขียนมันขึ้นมาเอง โอ้โค้ช โค้ช มา 7 check love 7 ขั้นตอนเช็คอาการตกหลุมรัก มาอ่ะเสร็จขั้นตอนเช็คการตกหลุมรัก เริ่ม ตอนที่6เทรนนีคุกกี้พี่เลี้ยงคุกกี้สิรัก ข้อแรก แกจะชอบแอบมองเขา ต่อให้เขาอยู่เฉยๆ แกก็จะรู้สึกว่าเขาน่าสนใจ อันนี้จริง เวลาเราชอบใครอะเนาะ มีอะไรน่าสนใจเหรอ อุ๊ย พี่ไง น่าสนใจ พี่เจนมีอะไรช่วยไหมครับ ไม่มีอ่ะ อันนี้เช็คข้อที่ 2 หรือเปล่า ช่วยเหลือเขาโดยเขาไม่รู้ตัว ไปถอดปลั๊กอะไรออกมาลูก อย่าบอกถอดปลั๊กตู้เย็น คนเราอะนะ ถ้ามันรักมันชอบใคร อาการมันออกแน่ๆ ไอ้ไรอัน ฉันว่าถอดปลั๊กตู้เย็น เอ้า ใครดึงปลั๊กตู้เย็นออก ไม่อัน ฝุ่นเยอะเนาะพี่เนาะ ผมจามไปหลายรอบแล้วเนี่ย ข้อ 2 แกจะอยากทำอะไรดีๆ ให้เขา ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ขอ พอแล้วมั้ง หลบเลยครับโอ๊ยหลบเลยครับหลบครับหลบเลยครับหลบเลย เอ็นดูตลกอ่ะ ผมก็หิวน้ำเหมือนกันครับ เชี่ยผี คุณครับน้องโอ้ยเปิดให้หน่อยสิปิดให้ด้วย คนตัดต่อเนาะเหมือนนอนอยู่ในห้องนั้นน่ะทุกคนน่ะนอนหลับไม่ได้หลับแน่นอ เดี๋ยวน เก็บซาวด์เอฟเฟกต์แล้วก็จะทำคัดอีกคันแล้วพี่ เ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวในสิ่งที่พี่คอนเซิร์นมาเนี่ยจูจะไปปรึกษาทางโพสต์โปรดักชันให้นะคะเดี๋ยวพี่ดูสไลด์ก่อนก็ได้ค่ะถ้ามีอะไรเนี่ยบอกจูได้เลยนะคะไม่ชอบตรงไหนบอกได้เลยค่ะมีตรงไหนไหมคะต้องสลับกันนอนอ่ะช่วงดึกนี่เต้ลุยคนเดียวเลยอ่ะเปิดกล้องไว้เนี่ยแหละอยากอยู่เป็นเพื่อนอย่าลืมใส่รีเทนเนอร์นะเดี๋ยวใส่ครับตี 2 กว่าแล้วอะไปนอนได้แล้วดึกแล้วฉันงงกับบริษัทนี้ไหมว่าเด็กฝึกงานทำงานเยอะขนาดนี้เหรอ มันไว้ใจเด็กฝึกงานขนาดนี้เหรอให้ทำงานขนาดนี้เหรอฮัลโหลค่ะพี่จูดี้โทรอะไรตอนตี 2พี่ขอโทษนะที่รบกวนตอนดึกพรุ่งนี้ต้องไปไวหน่อยมีที่เซ็นทรัลเวิลด์เดี๋ยวพี่ส่งรายละเอียดให้อ๋อได้ค่ะโหเสียงง่วงมากพี่ขอโทษไปนอนเถอะฝันดีแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันค่ะเธออันนี้ไม่ถูกเลยเรื่องให้ได้เยอะเลยอะโทรหาเลยลูกน้องตอนตี 2ถ้าลูกน้องนอนไปแล้วคือพรุ่งนี้เช้าไม่รู้เรื่องแล้วอะอาจจะมาเลทด้วยซ้ำนะอย่าจับกูร้อนโหไลอ้อนแดกไม่รอเพื่อนเลยนะหิวมาจากไหนวะลองเขียนเต้ฝากเขียนให้ด้วยนะเหมือนเดิมสุดรอข้าวหมูก็เตรียมได้แล้วนะป้าเตรียมทำไว้แล้วเห็นเราชอบกินทุกวันข้อ 3ทีนี้แกก็จะใส่ใจเขามากขึ้นจะคิดถึงอะไรก็ตามที่เป็นของโปรดของเขาตลกอะนี่เสบียงคืนนี้เขาเตรียมไว้ให้ชื่อเสบียงชื่อเสบียงว่าขนมทั้งโลกที่เต้ชอบขอบคุณนะโอ้ยคุกกี้สื่อรักข้าวเครื่องไม่กินละอะไรของมันวะช่วงนี้มันมีความรักแล้ววิ่งทำไมอะโกเบกรับอะไรดีคะเอาอันนี้1ครับได้ค่ะดูสิเราใช้เงินเปย์สุดท้ายพอดีเลยเปย์ผู้ชายค่ะลูกให้เด็กเธอจับพ่อหนุ่มไม่เรื่องนี้ฉันยอมกันไม่ได้หรอกและเมื่อถึงเวลาที่แกต้องตัดสินใจเรื่องที่เกี่ยวกับเขาขอโทษในหัวแกก็จะมีแต่เขาพี่เจนครับผมไปเดินเล่นบังเอิญจึงแล้วเราจะซื้อมาฝากครับบังเอิญเหรอไปเช็ดหน้าเช็ดตาซะมีประชุมลูกค้ามาแล้วครับจากการทำรีเสิร์ชของผู้หญิงในปัจจุบันนะครับก็พบว่ามีการใช้ชีวิตที่ทันโลกมากขึ้นซึ่งเราก็มองว่าตัวผลิตภัณฑ์ Joy Life Collagen นะครับผมอยากจะเล่าเรื่องผ่านมุมมองของผู้หญิงที่คุณใบหม่อนให้ผู้ช่วยพูดบ้างก็ได้ค่ะ จอยรู้จักคุณใบหม่อนดีอยู่แล้วแล้วก็ฟังมาหลายงานแล้ว อยากฟัง attitude ชอบเกสอีกแล้วตลกอีกแล้วโทร
ผมว่าให้ผู้กำกับพูดจะดีกว่านะครับ เพราะว่าเป็นไอเดียของทางผู้กำกับด้วย ไม่เป็นไรค่ะ รู้มือกันอยู่แล้ว อยากรู้มือกับผู้ช่วยบ้าง จะได้ทำงานสะดวกใจขึ้น โอเคครับ ต่อเนื่องจากที่พี่ใบหม่อนพูดนะครับ โดยทางเราเนี่ยจะเน้นไปที่ storytelling ครับผม ขายภาพลักษณ์แบรนด์แบบไม่ hard sell ภายใต้ธีมนี้เลยครับ คุณค่าของชีวิตมาจากการรักตัวเองครับ โดยเราจะเล่าเรื่องผ่านผู้หญิงวัย 50-60 ปีที่ใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นปกติครับ แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างไม่เขินอายเลยครับ คุณ เจนครับ คุณคิดยังไงกับผู้หญิงที่อายุเยอะกว่า แต่ยังสวยเป๊ะอีก ผมว่าการดูแลตัวเองให้ดูดีเนี่ยก็เป็นเรื่องที่มันไม่แปลกนะครับ หรือว่าบางทีเขาอาจจะใช้จอยไลฟ์ก็ได้ครับ ปากหวานนะคะ เทรนมาเองกับมึงเคย เข้ากันดีแบบนี้ น่าจะคุยกันง่ายขึ้น ถึงกับ30ยังโสดอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย พี่เจนโดนชูดละ โดนชูด อายุเท่าแม่ฉันอะข้อ 4 นี่ก็สำคัญ แกจะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ที่เห็นเขาให้ความสำคัญกับคนอื่น ลูกค้าต้องเบอร์นี้เหรอ ต้องตลกเบอร์นี้เหรอลูกค้า กิ้งนะอร่อยจังเลยนะคะ ซื้อมาเพิ่มอีกได้นะคะว้าว โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ คุณเจนนี่ไม่เบาเลยนะคะ ไว้คราวหน้า เราเจอกันใหม่นะคะ มึงโดนคุณจอยเล่นแน่ไอ้เจน นี่คุณจอยเขาชอบคุกกี้ หนูชอบแกงกับแม่ไว้เจมส์ คุณเจนนี่บ้าแต่จริงๆเป็นลุคนี้ก็ไม่แย่นะ มันเป็นอะไรของมันวะ เพื่อนๆเริ่มจับทานได้แล้วไหม คนมันมีความรักมันมี แม่งก็ไม่เป็นตัวของตัวเองแบบนี้แหละ โอ้ยตลก เป็นไงล่ะคุณจอย พูดได้แล้วพี่ นี่ยังเบาๆนะ ไอเจนเนี่ยตัวเลขแขกเลยเมื่อยเหรอพี่ นิดหน่อยอ่ะ ให้หนูช่วยไหม หนูนวดเป็นนะ เอาดิ ตรงช่วงไหล่เนี่ยแหละเนี่ยตรงนี้แหละ ตรงเนี้ย
แข็งมากไปนวดผ่อนคลายบ้างนะพี่เป็นนวดอะไรกันบ้างล่ะพี่ไม่ชอบไปนวดคนเดียวเลยอ่ะมันเงียบๆอ่ะรู้สึกอึดอัดไปดิพี่ไว้ว่างๆไปกันแต่ไม่ต้องไปแล้วมั้งนวดดีขนาดนี้เนี่ยเป็นไงมันเป็นยังอีตื่นเต้นไหมเจอลูกค้าแต่ละวันเนี่ยไม่ซ้ำแบบกันเลยเขาเหมือนจะกินพี่เจนเข้าไปให้ได้อ่ะแต่หนูว่าพี่เจนอะรับมือดีนะตบกลับเข้างานได้ตลอดเลยถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยนะเจมปี๊ดแตกไปแล้วนี่มันเบาลงตั้งเยอะแล้วพี่เจนเขาเหมือนหัวหน้าห้องคนโหดอะแบบโหดแบบไม่ฟังอาจารย์ด้วยเจมมันก็เป็นหัวหน้าห้องจริงๆนะคือพี่อยู่เรียนเดียวกันกับมันตอนม.ปลายอะจริงปะพี่สองคนดูไม่น่าเป็นเพื่อนกันได้เลยอะดูคนละแนวก็คนละแนวจริงๆอะไอเจมมันจะเป็นแบบพวกหัวหน้าห้องที่คอยจดชื่อพี่เวลาพี่คุยอะหนูก็เดินตลอดเลยแล้วคนจดนะคือไอเต้เรานี่มีอะไรคล้ายกันหลายเรื่องเหมือนกันนะไม่เหมือนแค่อย่างเดียวพี่ไม่ติดแฟนทำแบบนี้หนูว่าแฟนนะติดพี่มากกว่าก็พี่หน้าตาดีซะขนาดเนี้ยเวอร์แล้วก็มีแล้วที่สำคัญนะพี่ไม่มีแฟนจริงปะสวยๆเก่งๆแบบพี่เนี่ยนะไม่มีแฟนจริงก็พี่มัวทำแต่งงานเนี่ยไม่มีใครเข้ามาให้เลือกเลยหนูว่าคนเขาไม่กล้าเข้าหาพี่หรือเปล่ามันคนละเทียเวอร์แล้วบะหมี่ชมพี่เวอร์เกินไปแล้วนะแต่ถ้ามีแฟนนวดเก่งๆเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะทำงานเสร็จแล้วเหรอยังพี่จูดี้หนูจดถูกไหมตายแล้วสองคนนี้เคมีมันเวอร์อันนี้เดี๋ยวคืนนี้พี่รบกวนมาบะหมี่กินข้าวกันไหมวันนี้เลิกเร็วได้เลยค่ะพี่จูดี้เสร็จแล้วครับพี่แว่นมีอะไรที่ช่วยเองไหมครับไม่มีอะไรแล้วกลับเลยเต้แต่ว่าไปแล้วเชี่ยยังกับตัวแฟนไปไหมครับติ๊กอย่าเพิ่งนั่งในนี้เหรอจะเจอไหมคะเนี่ยปากกามันไม่ใช่อะค่ะหัวอะไรวะเนี่ยโอ้โหใครวะเนี่ยกินส้มแล้วมาซุกเอาไว้แถวนี้วะมึงเอาทิ้งเลยให้ผมช่วยไหมครับไม่เป็นไรเจอไหมคะแอร์พอร์ตโอ้โหหาเป็นปีอ๋ออันนี้ของพี่เองเจอปะโอ้โหขอบคุณนะคะโหนึกว่าจะต้องซื้อใหม่ซะแล้วใช่เป็นพี่ซื้อใหม่ยันดอกวันเดียวไหวเป็นพี่ซื้อใหม่แต่วันนี้เขาเลิกดึกอะไม่ตรงกันโอเคครับสู้ๆนะก็ได้เรียนรู้ไงว่าไม่มี
มีใครพร้อมจะมารอว่าเธอวันไหนเลิกเร็วเลิกดึกนะวันนั้นก่อนเธอก็เลิกดึกเขาอาจจะเลิกเร็วก็ได้พกอะไรมาเยอะๆโอ้ยนี่แกจะไม่รอเธอสักวันได้ไหมเนี่ยอีป๋าป้าแม่บ้านสาวเข้ากระดูกดำแล้วมั้งกูทำงานเนาะไม่ได้เอาแป้งคลุกตัวไปทอดเป็นเทมปุระ วันนี้ฉันทำงานกับพี่ใบหม่อนโคตรเดือดทั้งหาเล็บหามูดโทนเดี๋ยวต้องทำไฟล์พรีเซนต์อีกแล้วพี่เจนใช้แกทำอะไรบ้างวะไรอันเชี่ยเต้เพิ่งผีเข้าหรือเปล่าไม่รู้อะปกตินะอยู่จนออฟฟิศปิดตลอดอะมึง2 คนแน่นะจังหวะไม่เคยตรงกันเลยว่ะเอาหน่ามันก็แค่ช่วงนี้แหละลูกค้าใหม่เยอะไงจริงลูกค้าใหม่เยอะลูกค้าเก่าก็ต้องคีปเอาไว้แต่พี่จูดี้อะดูแลลูกค้าทั่วถึงฉันนึกไม่คิดว่าพี่แกจะเก่งทุกด้านขนาดเนี้ยแต่ฉันที่ไม่อยากทำงานนะตอนเนี้ยโคตรเหนื่อยแต่ก็สนุกมากเหมือนกันเหมือนได้ไปโรงเรียนทุกวันอะพี่จูดี้อะพูดได้4 ภาษาด้วยนะมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนี่เขาจ้างมึงอวยไปเนี่ยไปญาติดีกับเขาตอนไหนเนี่ยนี่ต้องน้ำหมูกูล่าสุดเลี้ยงเฉาก๊วยด้วยนะเว้ยเลิกพูดเรื่องพี่เลี้ยงสักทีได้ปะข้อ 5ถ้าเมื่อไหร่เราอารมณ์แปรปรวนกระวนกระวายถึงเขาแสดงว่าเราก้าวเข้าสู่ 60% แล้วฉันว่าฉันรู้แล้วว่าหมายถึงใครฉันชอบหน้าตาพายแบบฉันรู้แล้วว่าคือใครเนี่ยเหรอที่มึงบอกว่ามึงมีความรักอะฉันว่าฉันรู้ละคนที่มันชอบอะอยู่ไม่ไกลหรอกจะโมโหอะไรวะเนี่ยคนเราอะนะถ้ามันรักมันชอบใครอาการมันออกแน่ๆไอ้ไรอันใช่เหรอวะชอบเลยเหรอแกยังคิดเรื่องที่คุยกับฉันวันนั้นอยู่ใช่ปะอาการแบบนี้ทำไมจะดูไม่ออกว่ามีคนชอบแล้วถ้าฉันเดาไม่ผิดนะ คนที่แกชอบอะอยู่ในออฟฟิศนี้อยู่แถวนี้ทำงานในห้องเล็กใช่ใช่ไหมแกชอบแกชอบพี่ใบหม่อนใช่ปะมันไปนั้นได้ไงอ่ะมันไปตรงนั้นได้ยังไงไม่ต้องเขินหรอกถึงพี่เขาจะดูหลุดๆไปบ้างแต่ถ้ามองดีๆแบบดีๆเลยนะก็รออยู่แหละมันไปตรงนั้นได้ยังไงเนี่ยจูดี้เราไปก่อนนะเจอกันพายพายเกือบละไปทางตลกซะได้กลับก่อนได้นะมะมีรีบกลับใช่ไหมไม่รีบค่ะแต่
แต่แบบว่า หนูปวดฉี่อะพี่ตูดี้แล้วมันมืดกลัวผีเหรอห้ามพูดคีย์เวิร์ดนะขำอะไรหนูกลัวจริงนะพี่ พี่ไม่ได้หัวเราะที่บะหมี่กลัว แต่ที่พี่ขำอะเพราะว่าพี่ก็กลัวเหมือนกันแล้วพี่ก็อั้นมาสักพักแล้วด้วยแต่ว่าพี่ไม่กล้าออกไป ที่ออฟฟิศมีคนกลัวผีเยอะเหมือนกันนะออฟฟิศเนี่ย ไปไหม ดึกๆก็ต้องชวนกันไปห้องน้ำ ห้องน้ำไงเผื่อเราจะสู้กับตืดๆได้ เสียงอะไรอะเสียงโทรศัพท์หนูเองค่ะพี่ตกใจแทบพี่ ไหวไหมเนี่ย ไหวเปล่า ชอบความแบบห้องออฟฟิศต้องแบบเดินข้ามสะพานไปก่อนเดี๋ยวไปฉี่นะ เอ้ายังไม่กลับบ้านอีกเหรอ นั่งเงียบเชียร์ โกรธอยู่ ครับ มุ้ยหิวข้าวอีกแล้ว วันนี้ต้องบะหมี่ร้านนั้นแล้วแหละ กินข้าวไหม ไป ไม่หิวครับ ข้อ 6 และถ้าเราชอบเขาแล้ว เราเองก็จะงี่เง่าขึ้น 300% ไปไหม ไม่ไปครับ ยิงเงาขึ้น 300% ไปละ ไปเหอะหนวกหูเสียงท้องร้องอ่ะ จะปิดห้องกันด้วย น่ะหูเสียงท้องร้อง มันดังเข้ามาหูขนาดแล้ว ไปเร็ว อ่ะ ก๋วยเตี๋ยวจ้า ได้กินสักทีร้านนี้ ครับ เลิกเกย์ก็กินสักทีเถอะ บะหมี่ยังอยู่ไหมอ่ะ อยู่ค่ะ อย่างเงียบไปนะ อือฮึ ยังไม่เลิกเหรอ ให้ไปรับไหม เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันไหม มีร้านอร่อยกว่าวันนั้นอีกนะ ไปกินทงคัตสึ24 ชั่วโมงไหม ตายแล้วเป็นฉันจะเลิกแฟนนะ ยังไม่เสร็จงานเลยอ่ะเต้ ถ้าหิวไปกินเลย อุ๊ย ประโยคนี้เหมือนไล่ ยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยนี่ เดี๋ยวเสร็จงานแล้วก็กินข้าวกันนะ โอเคครับ อ
เธอเริ่มรู้สึกไม่โอเคแล้วล่ะตัวบะหมี่เนี่ยเธอเปลี่ยนใจเร็วเหมือนกันนะเสียชาติต้องฝนตกปะอิ่มแล้วก็บอกมาว่าวันนี้โกรธอะไรผมนักหนา อุ้ยเขารู้ออกแล้วว่าเรางอนตกลงโกรธอะไรพี่ อุ้ยใช้คำว่าพี่แล้วนะไม่ผมอะนะคุกกี้ พี่ไม่รักษาน้ำใจผมเลยอ่ะจะเอาไปให้คนอื่นกินทำไมอ่ะผมทำอะไรนะแทนตัวเองว่าพี่เหมือนเดิมดิพี่ทำอะไรนะ ที่บอกว่าไม่รักษาน้ำใจ งี่เง่าไหมงี่เง่าเนาะ คุกกี้อ่ะคุกกี้ทำไมอ่ะถ้าไม่อยากกินก็มาคืนได้นะเขามี2 กระปุกแน่เลยกระปุกหนึ่งในห้องนั้นไม่ใช่ของเขาใช่ไหมน่าจะเอาคืนไปก็ได้นะเพิ่งกินไปแค่2-3 ชิ้นเองอ่ะเนี่ยเหรอเหตุผลที่โกรธพี่ทั้งวันก็ผม เล่นงอนเก่งอ่ะสิเดี๋ยวคิดไปเองแล้วไอ้คุกกี้กระป๋องนี้เนี่ยวิ่งไปซื้อมาตอนกลางวันน่ะดิอ้าวพี่ก็รู้นี่ก็รู้ไงถึงไม่ได้ให้ใครกินจะเอาไปกินคนเดียวเนี่ยและไอ้ที่คุณจอยกินเนี่ยน่าจะเป็นของที่ปางซื้อมาอยู่ในห้องประชุมหลายวันแล้วทีนี้สบายใจยังฉันว่ามันยังไงฉันว่าพี่ทีหลังก็ถามสิบอกแล้วไงว่าถามได้ทุกเรื่องฉันว่าพี่เจนรู้แล้วล่ะทุกเรื่องจริงเหรอถามมาก่อนดิแทนตัวเองว่าพี่ตลอดไปเลยได้ปะโอ๊ยได้ดิเอามันหล่อจังวะได้แล้วฝนตกแล้วฝนตกฉากนี้ใต้ร่มและเช็คลิสต์ข้อสุดท้ายไม่ว่าคนรอบตัวจะเยอะแค่ไหนในสายตาของเราก็จะมีแค่เขาคนเดียวถ้าเป็นไปตามนี้ทุกข้อแสดงว่าแกชอบเขาแล้วไลอ้อนก่อนจะกลัวแฟนหายอ่ะกลัวลูกชิ้นหายก่อนไหมไอ้ป่ามันจ้องอยู่นั่นอ่ะ บะหมี่เดี๋ยวเรามาแป๊บนึงนะ
กลงโกรธอะไรพี่ แทนตัวเองว่าพี่ตลอดไปเลยได้ปะ นี่ไงได้ดิ ไลอ้อน พูดแบบนี้พี่เจนรู้ฉันว่า แกเห็นพี่ใบหม่อนบ้างปะ ไม่นะ แกเดาผิดอยู่ไงพาย เขาไม่อยู่ในสายตาแกบ้างเลยเหรอ แม่งแถวนี้มีคนปกติบ้างไหมวะ กูไงไรอันลูกชิ้นนี่มึงไม่กินใช่ปะ แล้วอันนี้มึงก็ไม่กินใช่ปะ ลูกชิ้นไปไหนอะไอ้ป๋าอุ๊ยบราวนี่อร่อยกว่าคุกกี้อีกร้านนั้นอะเพื่อนรู้หมดเลย ประกาศก้าวมากกับพี่เจนทำแบบเนี้ยยิ้มจากแก้มปีก กูก็มากินใช่ปะเฮ้ย ใช้อยู่ ใช้บ้าอะไรเหม่ออยู่ได้เปลืองน้ำ พายมันยืนนิ่งๆให้กูสัก10 วิได้ปะ อ๋อแสดงว่าเมื่อคืนจูบกันแล้วแน่เลยอ่ะมึงเล่นอะไรเนี่ย ขอใกล้อีกนิดนึง มึงเป็นอะไรเนี่ย ไม่เห็นเหมือนตอนที่อยู่กับพี่จูดี้เลยนี่หว่า เดี๋ยวนะ บะหมี่ก็อย่าบอกนะก็ชอบพี่จูดี้เหรอวะ คอนเฟิร์มครับ คุณเต้วันเสาร์ 11 โมงนะครับ เดี๋ยวผมส่งข้อความไปคอนเฟิร์มอีกทีนะครับ จะตายไหมเนี่ย หรือว่าเราชอบพี่เจนวะ ตายแล้วคนได้ยิน กูชอบพี่จูดี้เหรอวะ มึงชอบใครนะไรอัน ไรอันหลังเลิกงาน ช่วงนี้กรุ๊ปดูเงียบๆนะ อยู่ไหนกันกูเร่งตัดงานอยู่ออฟฟิศ กูเพิ่งถึงบ้าน ตัวเองสู้ๆนะเพิ่งถึงเหมือนกัน เรารถติดอยู่เบื่อมาก จริง เกิดแก่รถติดตาย แต่ไม่มีอะไรน่าเบื่อเท่าการฟังคุณจอยเตาะพี่เจนตอนประชุมละ แรงอ่ะคุณน้า ก็พี่หม่อนอุตส่าห์คิดงานมาขายไม่แคร์เลย เราก็เพิ่งรู้นะว่าผู้กำกับต้องคิดเรื่องคิดไอเดียด้วย นี่พี่หมอนคิดเองด้วยเหรอ ปกติมันต้องจ้างเอเจนซี่ป่ะ จริงๆก็ใช่ แต่ถ้างานไม่ใหญ่มากเจ้าของโปรดักต์อย่างคุณจอยมาจ้างเราผลิตพี่หม่อนก็เลยคิดเองทั้งหมด เป็นงานเป็นการว่ะ ทำไมทุกคนก็ต้องไร้สาระเหมือนมึงหมดเหรอ ถึงบ้านพอดีเลยอย่าตีกันอย่าตีกัน แลนว
วันนี้มึงยังไม่ได้ตอบกูเลยนะที่ดาดฟ้าเปล่าเราไปดูซีรีส์ต่อนะช่วงนี้ติดซีรีส์มากเลยอ่ะชอบพูดตามบทซีรีส์ตลอดเลยอ่ะเป็นอะไรก็ไม่รู้ฮ่าไปแล้วงานเล่นก็อย่างนี้แหละมึงจะช่วยกูปะล่ะมานอนออฟฟิศเสาร์อาทิตย์เนี้ยถ้ามึงกลัวมันจำไม่ได้มึงก็บอกไปเลยดิว่าวันเสาร์เนี้ยวันครบรอบแต่เรื่องแบบนี้มันต้องเตือนกันด้วยเหรอวะเมาแล้วเหรอโหก็ลูกค้าพี่อะมอมหนูอีกแล้วก็บะหมี่ร้องเพลงแล้วมันสนุกนี่พี่ยังชอบเลยมึงน้ำหมูให้กูเอาขวดแคปซูลคอลลาเจนที่จะใช้ทำเทสอะน่าจะขวดนี้แหละมีขวดเดียวอะมึงหยิบขวดนี้มาจากไหนเนี่ยอันนี้มันไม่ใช่ขวดทำเทสใครเป็นคนหยิบขวดที่หลังโต๊ะผมมาทำเทสโอเคอาทิตย์หน้าปัญหาเรื่องความรักมันก็ต้องมีอุปสรรคมันจะแบบว่าไม่มีอุปสรรคไม่ได้โอเค EP นี้ก่อนละกันเดี๋ยวค่อยพูด EP หน้าเนาะก็ EP นี้เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องของความชอบไม่ชอบนะครับการสำรวจใจตัวเองว่าตกลงเราชอบเขาหรือเปล่านะหรือเราชอบใครหรือเปล่านะแล้วก็เลยมีบอกว่า7บททดสอบในการทดสอบว่าเราชอบเขาหรือเปล่าก็เป็นสิ่งที่ตัวพายเขาเขียนมาเนาะต่างๆนานาแล้วมันก็ทันเข้าไปกับตัวของไรอันทุกข้อเลยว่าไรอันก็ตรงเป๊ะหมดหลักๆก็คือการที่เหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าเราจะงี่เง่าขึ้นเวลาอยู่กับเขาเราเห็นเขาแล้วเราจะมองเขาตลอดเวลาเราอยากจะช่วยเหลือเขานู่นนี่นั่นอยากจะทำอะไรดีๆให้เขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะรวมถึงการที่บอกว่ามองเขาอยู่ในสายตาตลอดเอาเขาออกจากหัวไม่ได้ฟีลลิ่งแบบนั้นนะฮะเลยว่าอยู่ใกล้ๆกันก็รู้สึกว่าอยากจะได้เขาอยู่กับเราตลอดไปแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เกิดขึ้นหมดเลยกับตัวไรอันจนไรอันรู้สึกว่าตกลงฉันชอบพี่เจนแล้วแหละซึ่งสำหรับพี่แอมมองว่า EP เนี่ยพี่แอมรู้สึกว่าพี่เจนก็น่าชอบไรอันนะพี่เจนก็ดูไม่ใช่คนแบบว่าโง่อีกพูดอย่างนี้เราไม่ได้โง่แน่นอนฉะนั้นเราคิดว่าเขาก็ไม่ได้โง่เรื่องความรักเหมือนกันและการที่เขาแบบว่าสังเกตต่างๆสิ่งที่ไรอันทำระหว่างที่ไรอันคิดว่าเขาไม่ได้สังเกตระหว่างที่ไรอันสังเกตเขาพี่แฮมก็คิดว่าตัวของเจนก็สังเกตไรอันอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาก็ได้จะสงสัยแล้วว่าไรอันเป็นอะไรแปลกๆไปและยิ่งมีเรื่องคุกกี้มาเน้นย้ำอีกนะว่ามางอนเรื่องนี้เนาะแล้วก็ไม่ได้มาถามเขานี่เขาเอาคุกกี้นั้นคือเก็บไว้รวมถึงการที่เหมือนกับบอกให้เรียกพี่ไปตลอดเลยได้ไหมแล้วว่าประโยคคล้ายๆแบบเนี้ยถ้ามันเกิดขึ้นกับเราเองหรือเกิดขึ้นกับใครก็ตามเราคิดว่าเราน่าจะพอรู้แหละว่าคนตรงหน้าน่าชอบเราเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่ามันน่าจะมีหลายๆเหตุผลที่รู้สึกว่าถ้าไม่ได้ชอบก็แสดงว่ารู้สึกว่ามันต้องมีความรู้สึกอะไรที่มันมากกว่าปกติรู้สึกดีด้วยมากกว่าปกติแน่นอนเพราะว่าอยู่ดีก็ซื้อของมาให้อยากให้เรียกว่าพี่ไปตลอดเลยอย่างเงี้ยอยากให้แทนตัวเองว่าพี่อย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นคำที่จริงๆถ้าเราไปนึกถึงคำนี้ไปพูดกับใครแล้วว่ามันก็มีความพิเศษมากกว่าปกติแน่นอนพี่เจนถ้าไม่ได้คิดเข้าข้างตัวเองจนเกินไปก็จะมองว่าอย่างน้อยไรอันก็น่าจะอะไรบางอย่างแล้วแหละมีซัมติงแต่อาจจะไม่ได้คอนเฟิร์ม 100% เนี่ยต้องแบบหาเหตุการณ์บางโมเมนต์เน้นขึ้นไปอีกแต่ก็มีความมั่นใจครึ่ง 50-50 แล้วแหละว่าเขาน่าจะมีอะไรบางอย่างที่ชอบเราอยู่หรือว่าอะไรบางอย่างที่มันแบบพิเศษกว่าคนทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราคิดว่าพี่เจนรู้นะแต่พี่เจนยังไม่แสดงออกขณะที่ตัวไรอันเองเขาก็แบบแสดงออกเต็มที่เลยนะครับออกหน้าออกตาออกอะไรต่างๆเต็มที่แล้วว่ามันก็คนอื่นก็ดูออกแหละแต่ฉันก็งงว่าทุกคนดูออกหมดยกเว้นอะไรพายจ้ะดูไม่ออก เป็นโค้ชได้ไงเนี่ยไปบอกว่าแกชอบพี่ใบหม่อนใช่ไหมเธออยู่ด้วยกันตลอดเธอดูไม่ออกหรอว่าเพื่อนเขาเพ้อถึงใครจริงๆตอนที่เจนเอาบราวนี่มาตั้งกลางโต๊ะคือตอนนั้นจริงๆแล้วบะหมี่สมาธิไม่ดีไม่อยู่กับตัวถ้าสมาธิบะหมี่ดีบะหมี่จะรู้แล้วว่าชอบใครแต่พายยังงงอยู่ได้ไงถ้าพายควรต้องรู้นะว่าเนี่ยเขาขนาดนี้แล้วมันต้องแบบมีอะไรบางอย่างแล้วต้องเป็นแบบไม่ใช่พี่ใบหม่อนแล้วต้องเป็นพี่เจนหรือเปล่าพายก็ยังแบบว่าอาจจะเพราะว่ามัวแต่จับตาดูอยู่ว่าป่าจะแย่งลูกชิ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้สังเกตแล้วว่าตรงนี้คือแบบว่าสิ่งที่จริงๆพี่เจนมาทำแบบเนี้ยถ้าพี่เจนเขาไม่ได้รู้กับเพื่อนๆคุยอะไรกันเนาะแต่การที่พี่เจนวางขนมลงมาแบบนี้แล้วก็คุยกันเหมือนเป็น something secret เราคิดว่าพี่เจนก็ค่อนข้างจะแน่นอนหรือเอาตัวอยู่พอการเท่าที่พอจะบอกได้ว่าฉันก็ประกาศเหมือนกันนะว่าฉันก็ซื้อของให้น้องฉันขนมแล้วดูแบบเป็นการบอกอันนี้อร่อยกว่าร้านนั้นที่เธอซื้อมาให้อีกฟีลลิ่งแบบเนี้ยเข้าใจปะคือมันทำให้คนในออฟฟิศคิดได้อยู่นะว่าแกเขาจีบแกปะเขาชอบแกหรือเปล่าเพราะฉะนั้นการที่ผู้ชายคนหนึ่งหรือพี่เจนทำอะไรแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยแล้วว่าเขาน่าจะเป็นคนที่คิดถี่ถ้วนแล้วถ้าเขาไม่ทำการที่เขาทำแบบนี้ใช่ไหมเขาก็ต้องการจะบอกเหมือนกันว่าจริงๆเขาก็ชอบนะแต่เขาก็คือว่าบอกเพื่อนๆด้วยนะว่าฉันชอบคนคนนี้นะแต่ไม่รู้เด็กๆจะจับได้หรือเปล่านะแต่รู้สึกว่ามันมีความแบบนั้นอยู่ในการกระทำของเขา
อาจจะทำโดยไม่รู้ตัวหรือรู้ตัวไม่รู้แหละแต่คิดว่าพี่เจนรู้ตัวนะที่ทำอะไรลงไปแต่ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็สรุปได้ว่าก็เราว่าชอบกันทั้งคู่แล้วแต่แค่ยังไม่มีโมเมนต์ดีๆที่มันบอกออกไปหรือมันยังไม่ถึงจุดที่รู้สึกว่ามั่นใจพอว่านี่คือความรักหรือความชอบจริงๆมันแค่ความรู้สึกว่ารู้สึกดีด้วยแต่มันต้องมีโมเมนต์ที่แบบว่าเป็นแบบตัวจุด turning point บางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันชอบคนนี้มันยังไม่ถึงจุดนั้นก็ต้องรอดูว่าจะมีจุดนั้นเมื่อไหร่คิดว่าจะเป็น EP หน้าก็ได้เพราะว่า EP หน้าเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวของไรอันโดนหนักเลยเพราะไรอันหยิบของผิดไปถ่ายงานเพราะฉะนั้นเขาต้องรู้สึกว่าเขาแพนิคหรือว่ากลัวกับสิ่งที่เขาทำลงไปมากๆแล้วเจนอาจจะต้องแบบว่าเขาหรือเปล่าหรือดุเขาแต่เราคิดว่าจะไม่มันจะเปลี่ยนกลายเป็นว่าเจนอาจจะเห็นใจหรือขอโทษหรืออะไรบางอย่างหรือปกป้องเขาแล้วมันทำให้เห็นมุมบางมุมที่มันต่างออกไปทำให้รู้สึกว่ามันอาจจะโอเคมากขึ้นในเรื่องของความรักของทั้งคู่เนาะพอพูดถึงการชอบไม่ชอบ EP นี้ก็มาพูดอีกคู่หนึ่งเหมือนกันนั่นคือเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างตัวบะหมี่แล้วก็พี่จูดี้แล้วก็ตัวของเต้ก็จะเห็นว่าบะหมี่กับเต้เวลาเริ่มไม่ตรงกันเวลามันเริ่มไม่เหมือนกันเท่าไหร่มันเริ่มแบบคนนึงทำงานหนักคนนึงทำงานน้อยจริงๆมันคือบทพิสูจน์ของความรักรูปแบบหนึ่งนะเวลาเราใช้ชีวิตจริงอ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้แหละฮะเวลามันจะไม่ตรงกันขนาดนั้นแต่จุดตัดสินที่สุดมันคือจุดที่เมื่อมีเวลาคุณให้เวลาเขาหรือเปล่าอันนี้คือจุดตัดสินมันเกิดขึ้นตอนไหนตอนที่เขาอยู่กับพี่จูดี้จนถึงกลางค่ำคืนเนาะแล้วก็พากันไปห้องน้ำตอนกลางคืนแล้วพี่จูดี้ก็บอกชวนไปกินข้าวขณะที่เป็นเวลาเดียวกับอาทิตย์เต้จะมารับแล้วมากินข้าวถ้าเราเป็นแฟนกันนะปกติถ้าพี่แฮมมันแบบมีแฟนแล้วแฟนทำว่าแบบนี้ก็ตอบได้ทันทีเลยว่ามารับเราสิหรือถ้าเรากลัวเขาเหนื่อยเราบอกไม่เป็นไรไปเจอกันกลางทางแบบกินข้าวก็ด้วยกันเราอาจจะเป็นแบบนั้นคือเราให้เวลากับเขาแน่นอนอ่ะแต่เนี้ยไม่อันเนี้ยเลือกจะให้เวลากับพี่จูดี้ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าจูดี้จะชวนไปกินข้าวแล้วจบงานแล้วเนาะแสดงว่าเขาต้องการจะอยู่กับจูดี้ให้นานขึ้นอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่จุดเปลี่ยนละของความรู้สึกแสดงว่าเธอยอมให้เวลากับคนตรงนี้พี่จูดี้มากกว่าแฟนเธอละมันจะมีไม่กี่กรณีหรอกที่เราให้เวลาคนอื่นมากกว่าแฟนเราอาจจะเช่นแบบว่ามันเป็นช่วงของการต้องเข้าสังคมเป็นงานเลี้ยงบริษัทจริงๆทุกคนต้องมาหมดเลยมันแบบต้องไปจอยกับคนในที่ทำงานจริงๆอะไรเงี้ยแต่กรณีแบบเนี้ยมันทำให้เห็นว่ามันไม่จำเป็นเขาสามารถปฏิเสธพี่จูดี้ได้ว่าหนูไม่สะดวกค่ะแต่ไม่เขาเลือกที่จะไปเพราะฉะนั้นมันทำให้เห็นแล้วว่ามันแตกต่างซึ่งตัวเขาเองก็เหมือนจะรู้ตัวนะว่าเขารู้สึกบางอย่างที่มันไม่เหมือนเดิมจนมาเริ่มลังเลจนมาอยู่เอาหน้าใกล้ๆพายถึงรู้สึกว่ามันไม่เหมือนกันพายถึงบอกว่าแกชอบพี่จูดี้ใช่ไหมสรุปยิ่งไปถึงตัวอย่าง EP หน้าวันครบรอบของเขากับเต้ด้วยเขาคิดว่าเต้จำไม่ได้จริงๆเต้จำได้เนาะเต้ก็ไปเตรียมของขวัญอะไรต่างๆให้เรียบร้อยแล้วมีการโทรไปแนะแต่ดันมันมีคอนฟ lict เข้ามาคือพี่ที่ทำงานอยากจะขอให้ช่วยมาทำงานเสาร์อาทิตย์มันชอบเป็นอะไรอย่างเงี้ยพวกวันครบรอบมันชอบมีเหตุมันเป็นกรรมพูดอย่างนี้ดีกว่าก็เลยต้องทำงานเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะกลายเป็นว่าสุดท้ายปล่อยให้บะหมี่อยู่ในวันนั้นวันเดียวแล้วก็เหมือนมีประโยชน์ว่าเดี๋ยววันจันทร์ก็ได้ไม่จำเป็นเพราะนี่วันเสาร์ครบรอบเดี๋ยววันจันทร์ค่อยถามเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ตัวบะหมี่รู้สึกว่าน้อยๆก็เลยกลายเป็นว่าไปเมาแล้วก็ได้ไปจูบพี่จูดี้และดันเต้เห็นพีคแน่นอน EP หน้านะความสัมพันธ์ของ3คนนี้เป็นเรื่องแน่นอนคิดว่ายังไงคิดว่าถ้าเรื่องมันมีความสดใสมากๆประมาณหนึ่งมันน่าจะไม่มีเรื่องของการชู้สาวเกิดขึ้นมันไม่น่าจะมีเรื่องของการเผลอใจเกิดขึ้นเลยคิดว่าสุดท้ายเดี๋ยวบะหมี่น่าจะกลับมาชอบเต้เหมือนเดิมแต่กับพี่จูดี้มันคือการที่แบบบางทีเรารู้สึกว่าเราชอบคนนึงเป็นไอดอลอะเราชอบคนนึงที่รู้สึกเขาพิเศษจังเลยเขาสเปเชียลจังเลยกับของที่เรารู้สึกว่ามันเป็นของที่แบบอยู่ด้วยกันมาทุกอย่างมันเหมือนเดิมๆไม่ได้มีความพัฒนาอะไรมันจะชอบเผลอลืมตัวไปนิดนึงถามว่าผิดไหมผิดแน่นอนแล้วเรื่องนี้ปัญหาใหญ่มันอยู่ที่ว่าเต้จะยอมรับหรือไม่ยอมรับแล้วแหละพี่แฮมไม่ได้เชียร์ว่าคนผิดแล้วเป็นคนถูกได้นะแต่พี่แฮมมองว่ามันมีโอกาสที่จะมีการเผลอเกิดขึ้นกับการที่สุดว่าเปรียบเทียบว่าวันนึงเรามีแฟนนี่อยู่ดีวันนึงเราเจอคนที่เราชอบแบบอาจจะไม่ได้ชอบแต่บอกว่าคนนี้เก่งจังวะคนนี้โคตรมีเสน่ห์เลยอ่ะคนนี้น่าดีมากเลยถ้าพี่แฮมเปรียบเทียบแบบสุดโต่งไปแล้วกันสมมุติว่าพี่แฮมมีแฟนแล้วพี่แฮมไปเจอคนที่แบบเป็นแบบสเปคเลยอ่ะเป็นสมมติหน้าตาพระเอกดังๆสักคนหนึ่งสมมติว่าเป็นแบบพี่ณเดชน์สมมติโอ้โหเปรียบสักใครสักใครสักคนแล้วกันเป็นดาราที่หล่อมากๆสักคนหนึ่งสมมตินะแล้วเดี๋ยวเขามาชอบเขามาเตาะบางทีเราก็อาจจะเผลอได้นะบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้เป็นไอดอลว่ะเฮ้ยคนนี้เป็นคนที่เราแอบชอบมาตลอดคนนี้เป็นคนที่เราส่องIGเขามาตลอดอยู่ดีเขาแบบว่ามาชอบเราอ่ะบางทีมันมีความเส้นบางๆอยู่บางทีเราอาจจะเผลอใจได้ซึ่งมันก็ต้องแบบทำความแข็งแกร่งของความสัมพันธ์หรือความแข็งแกร่งของใจมันต้องเยอะมาก
แต่อันนี้มันบวกความเมาไปด้วยมันก็จะยิ่งควบคุมตัวเองยากขึ้นไปอีกก็อาจจะเห็นใจบะหมี่นิดนึงแหละแต่ถามว่าผิดไหมผิดอยู่แล้วถ้าพี่แฮมไปทำอย่างคนที่พี่แฮมมองเป็นไอดอลหรือคนที่แฮมปลื้มก็ผิดแต่ถามว่ามันมีความเผลอได้ไหมโอกาสเผลอมันมีอย่าเมาแล้วกันเพราะฉะนั้นสติก็ต้องดีนิดนึงโอเคงั้นเราคิดว่า EP หน้ามันจะเป็นตัวตัดสินสำคัญเหมือนกันความสัมพันธ์ระหว่าง3คนนี้แต่เราคิดว่าซีรีส์คงไม่พาไปถึงจุดที่แบบว่าเลือกพี่จูดี้แล้วทิ้งเต้มันจะเหมือนแบบมันจะขับไฟเดย์ไปนิดนึงก็เลยคิดว่าอาจจะกลับมาเลือกเต้ก็ได้แต่กว่าจะเลือกเต้เนี่ยต้องพิสูจน์ตัวเองเยอะพอสมควรเหมือนกันบะหมี่จากบทที่เต้เคยพิสูจน์ตัวเองมาแล้วเต้เคยพยายามบะหมี่วิ่งเข้าหาเต้ต่อเวลาแล้วใช่ปะแล้วสุดท้ายเต้ก็เลือกที่จะคบกับบะหมี่มันอาจจะกลายเป็นบทที่บะหมี่ต้องวิ่งหาเต้อีกรอบก็ได้แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเขียนบทในเชิงที่เหมือนกับว่าฉันวิ่งหาเธอมาตลอดเลยก่อนในช่วงม.ปลายฉันไม่อยากวิ่งหาเธอแล้วว่าฉันอยากเป็นคนตัดสินใจเลิกเองได้แล้วมันอาจจะเป็นเต้เองก็ได้ที่เราพิสูจน์ได้เห็นว่าจริงๆเขารักบะหมี่มากแค่ไหนและให้เวลากับบะหมี่มากแค่ไหนมันอาจจะกลับกันก็ได้มันอาจจะเป็นต่างคนต่างวิ่งเข้าหากันก็ได้ก็ต้องรอดูว่าบทคู่เนี่ยจะเป็นยังไงต่อเขาไม่น่าจะขายคู่กระปุกพี่จูดี้กับบะหมี่ในเรื่องนี้นะเรารู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้ขายคู่หญิงๆในเรื่องนี้แต่ก็ไม่แน่เนาะเพราะว่าโซนซีเขาก็มีคู่เป็นจิมมี่อยู่แล้วก็ไม่แน่ก็คือมันอยู่ที่ว่าเขาจะเขียนบทแบบไหนแหละแต่มันต้องออกมาดีแหละคิดว่ามันก็ต้องมีทางออกให้กับตัวละครว่าตัวละครจะออกแบบไหนก็รอดูแล้วกันนะฮะคู่นี้ก็จะมี2คู่ไรอันกับตัวพี่เจนเนาะแล้วพี่เจน EP หน้าน่าจะสำคัญมากๆเพราะมัน EP 7ละมันเป็นครึ่งทางละมันน่าจะเห็นความสัมพันธ์บางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างแบบสำคัญแล้วค่อยไปชอบกันหรือเป็นแฟนกันสัก EP 8อะไรเงี้ยน่าจะเป็นประมาณแบบนี้แล้วค่อยมีคอนฟลิกต์อื่นๆตามมาอีกทีนี้พูดถึงเรื่องในออฟฟิศบ้างในออฟฟิศเนี่ยมันก็จะมีความแบบจริงๆไอ้พวกแบบว่าไปฉี่กลางดึกทำงานดึกนี่แบบเห็นบ่อยนะฮะออฟฟิศพี่ก็เป็นนะแต่พี่รู้สึกว่าสิ่งที่มันโหดเกินไปสำหรับสิ่งนี้คือเด็กฝึกงานไม่ควรทำงานเยอะขนาดนี้ไม่ควรต้องทำอะไรเยอะขนาดนี้เนื่องจากยิ่งคุณทำเยอะเท่าไหร่ยิ่งคุณให้งานเท่าไหร่หมายความว่าคุณกำลังทำงานสำคัญของบริษัทซึ่งเรารู้สึกว่าเด็กฝึกงานทำงานสำคัญมากๆของบริษัทแล้วว่าบางทีมันก็มีสิทธิ์ที่จะเออร์เรอร์ได้เพราะว่าเขาไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเท่ากับคนที่เป็นพนักงานประจำเพราะฉะนั้นบางทีงานสำคัญมันไม่ควรให้เขาหมดหรือหูแล้วว่าขนาดชวนเขามาทำงานเสาร์อาทิตย์นี่ว่าก็มากเกินไปแล้วนะแบบอารมณ์ว่าหูเร่งแค่ไหนก็ไม่ควรรบกวนเด็กฝึกอันนี้มุมมองพี่นะพี่ไม่แน่ใจเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้ไปทำงานมาหลายที่เนาะที่อื่นจะเป็นก็ได้อยากจะรีเช็คเหมือนกันว่าใครเคยฝึกงานมาต้องฝึกงานแบบนี้ไหมแบบทำงานแบบโหดแบบนี้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าทำงานเสาร์อาทิตย์มากเกินไปรู้สึกว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเด็กฝึกงานนะมันควรเป็นความรับผิดชอบของทีมมากกว่าที่จะจัดสรรเวลาให้ได้อะไรเงี้ยถ้าจะขอความช่วยเหลือว่ามาช่วยกันไหมล่ะก็ได้แล้วเด็กฝึกงานจะตัดสินใจมาเองก็ได้นะรวมถึงบะหมี่อย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าการที่พี่จูดี้โทรหาตอนตี 2นี่ไม่ใช่เวลาทำงานเลยจ้ะและถ้าสมมติว่าเธอโทรหาแล้วน้องไม่รับอ่ะเธอทิ้งแมสเสจไว้แล้วน้องขึ้นมาเห็นตอนเช้าแล้วน้องมาไม่ทันหรือมาแบบตอนก่อนเวลาที่เธอต้องการไม่ได้อ่ะเป็นเรื่องเนาะเพราะฉะนั้นน่ะเราคิดว่าการที่เธอรบกวนเด็กฝึกงานตอนตี 2เราว่ามันมากเกินไปเป็นบทที่ค่อนข้างจะไฮพีคเหมือนกันที่รู้สึกว่าโหขนาดนี้เลยเหรอมันต้องเบอร์นี้เลยเหรอฝึกงานนะไม่ใช่ทำงานประจำแล้วว่าทำงานประจำโทรหาตอนตี 2ยังโหดเลยแต่ว่าถ้ามันนอกจากมันเป็นงานแบบเนเจอร์ของงานอยู่แล้วคือคุยกันมาตลอดว่าฉันอาจจะโทรหาเธอได้24 ชั่วโมงนะเป็นด้วยเนเจอร์งานอย่างพี่แฮมมีไหมมีนายพี่แฮมเนี่ยก็คือแบบเขาจะเป็นคนที่ไม่เป็นนายแบบเลเวลสูงๆเลยนะเขาเป็นคนทำงานช่วงแบบกลางคืนหมายความว่าจริงๆกลางวันเขาทำงานแหละแต่เหมือนกลางคืนเขาจะเป็นช่วงเวลาที่เขาต้องการแบบคอนซัลท์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอาจจะทำงานช่วง5 ทุ่มถึงแบบตี 5อะไรแบบนี้ในบางไม่ใช่ทุกวันหมายถึงว่าอาจจะเป็นวันจันทร์หรือวันศุกร์อะไรเงี้ยซึ่งถ้าเรามีเคสหรืออะไรแบบนี้บางทีอาจต้องคอยสแตนบายไว้อาจจะโดนโทรเรียกกลางดึกได้ให้ไปหาหรืออะไรเงี้ยแต่จะไม่ค่อยมีเหตุการณ์แบบนั้นส่วนใหญ่จะโดนคือโทรบอกช่วงเย็นว่าคืนนี้ต้องอยู่ดึกอะไรแบบนี้อาจจะเป็นแบบนี้หรือโทรบอกตั้งแต่เช้าเลยว่าคืนนี้ขอเข้าพบอยู่ดึกอะไรเงี้ยขอนัดตอนตี 2 ตี 3เขาจะบอกมาก่อนจะไม่มีแบบอารมณ์แบบว่าแบบโทรมากลางดึกแบบนี้น้อยครั้งมากถ้าไม่ใช่แบบเออร์เจนต์จริงๆไม่ใช่เรื่องด่วนแล้วว่าการโทรหาน้องกลางดึกนี้มากเกินไปเราว่ามันเป็นการรบกวนเวลานอนของคนหรือพนักงานด้วยเราสึกว่ามันค่อนข้างจะไม่โอเคกับน้องหรือลูกน้องของเราเลยไม่ค่อยทำขนาดส่วนรุ่นน้องพี่ลาพี่ยังไม่เคยโทรหาช่วงที่เขาลาเลยนะเหมือนกับผมว่าเขาเวลาไปตามไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ไม่เคยโทรหาเลยรู้สึกว่ามันเป็นการรบกวนเวลาเขาอะไรที่ไม่เหนือเบากว่าแรงทำเองได้ทำเองหรือให้น้องๆคนอื่นช่วยทำไปก่อนแล้วก็ผัดกันเนาะ2 คนหนังลาก็ลาเวลาใครลาจะไม่ค่อยรบกวนเวลาไปไม่ค่อยรบกวนวันลาหรือไม่ค่อยรบกวนตอนแบบเขาลาอยู่โทรไปหานอกจากมันแบบเจนจริงๆหรือมันแบบต้องจริงๆถึงจะโทรอะไรเงี้ยแต่ก็จะแบบไม่ให้เขาทำแบบ
โอ้โหแบบจริงจังขนาดต้องแบกงานไปทำไม่เคยรบกวนแบบนั้นรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่โอเคมันคือในเมื่อเขาลาไปแล้วมันคือเวลาของเขาหรือไม่เคยรบกวนจนเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เลยอะดึกก็ไม่ค่อยรบกวนอาจจะเป็นหัวหน้าที่ใจดีด้วยมั้งแต่ไม่รบกวนจริงๆรู้สึกว่าไม่ใช่เวลาไม่เหมาะสมรู้สึกว่าถ้าใครมาทำแบบนี้กับเราก็ไม่โอเคเหมือนกันอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าเกินไปมากๆอะไรเงี้ยรวมถึงการแบบให้น้องๆทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยหรือว่าน้องๆหยิบจนรู้ไหมมันให้ทำเยอะจนน้องๆหยิบของผิดเห็นปะ EP หน้ารู้สึกว่ามันก็เยอะเกินไปจริงๆบางทีรู้สึกทำอะไรแบบนี้ถูกโหดเกินหรือว่าอย่างแบบให้เต้อย่างเงี้ยตัดคลิปจนถึงดึกดื่นอย่างเงี้ยเราว่าโหมากเกินเนาะห่มผ้าห่มกันลากผ้าห่มกันมานอนทำถึงตี 2นี่ก็เกินเรื่องเกินราวอยู่อะคือความปลอดภัยของน้องๆด้วยความอะไรเงี้ยคือเด็กอะเขามีพ่อแม่ในช่วงของการฝึกงานบางทีมันแบบมันยังไม่ใช่พีเรียดของการทำงานจริงอะคุณทำให้เขากลับบ้านดึกขนาดนี้บางทีแบบมันอันตรายมีเรื่องของการแบบว่าไม่ปลอดภัยในที่ทำงานด้วยรู้สึกว่ามันไม่หลายๆอย่างที่ไม่โอเคอะไรเงี้ยก็เขาอาจจะเป็นตัวอย่างไม่รู้เขาต้องการยกตัวอย่างแบบนี้เพราะอะไรนะแต่เรารู้สึกว่าเรามองเป็น2ด้านคือเด็กฝึกงานต้องฝึกโหดขนาดนี้ได้หรอเก๋อีกด้านนึงคือในชีวิตการทำงานจริงอ่ะการกลับงานดึกขนาดนี้ในมุมของหัวหน้ามองว่าโอเคจริงหรือเปล่าแต่ถ้าเนื้องานมันต้องดึกก็ต้องยอมนะแต่ก็เข้าใจแต่รู้สึกว่าบางทีมันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกต้องเนาะในการทำงานดึกนอกจากว่าตอนวันคุณไม่ทำงานคุณไปทำกลางคืนมันก็คือกันอะคือถ้าคุณทำตอนตี 2แล้วคุณตื่นมาทำแบบอีกที10 โมงเช้าก็เข้าใจได้แหละแต่ถ้าคุณทำตี 2แล้วคุณแบบว่าทำตี 2ดึกดื่นแล้วก็มาทำแบบผู้ผิดถ้าทำตี 2แล้วมาทำแบบช่วงเที่ยงต่ออย่างเข้าใจได้คือคุณเป็นพีเรียดทำงานดึกแต่ถ้าคุณทำตี 2แล้วคุณต้องมาทำเข้างาน10 โมงอีกอะเรารู้สึกว่าโหดไปนิดนึงก็เข้าใจเพราะว่าเราว่าเหตุการณ์แบบนี้น่าจะมีจริงอย่างทีมตัดต่อเนี่ยนอนดึกกลับบ้านดึกถ้าจะนอนในห้องตัดต่อแล้วเราว่านี่คือเรื่องจริงก็ต้องเข้าใจสภาพของเนื้องานแต่ละงานด้วยมันก็ไม่เหมือนกันนะเนาะโอเคแต่แค่รู้สึกว่าเด็กฝึกงานมากเกินไปโอเคส่วนเรื่องกลัวผีนี่เจอบ่อยมากก็คือกลัวผีตอนกลางค่ำกลางคืนเนาะอารมณ์แบบว่าไม่กล้าไปไหนที่ทำงานมีบ่อยเพราะที่ทำงานนี้ออฟฟิศพี่ก็กลับกันดึกเหมือนกันบางทีเคลียร์งานด่วนงานร้อนก็ 4-5 ทุ่มบางที3 ทุ่มอย่างเงี้ยเขาจะปิดไฟตรงโซนห้องน้ำหลัง3 ทุ่มไปปิดไฟโซนห้องน้ำก็จะเหมือนกับจะมีพวกแก๊งผู้หญิงบางคนที่บอกว่าจับมือไปห้องน้ำเหมือนกันเข้าใจกลัวผีแต่พี่ไม่ค่อยกลัวอะไรพี่ก็จะเดินของพี่เดี่ยวของพี่ไปซึ่งทำให้บางคนเนี่ยไม่กล้าทำงานดึกที่ออฟฟิศก็จะหอบงานครับทำที่บ้านต่อเพราะว่าอยู่ดึกไม่ได้เพราะกลัวผีมีเยอะก็เลยแบบต้องหอบงานครับทำที่บ้านหรือบางคนก็เลือกที่จะแบบว่า cut off time ไม่เกิน3 ทุ่มแล้วฉันจะกลับอะไรเงี้ยเพราะดึกกว่านี้ฉันกลัวผีก็มีเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยคือคอนดิชันคนกลัวผีเนี่ยเป็นปัญหาเหมือนกันนะไม่ใช่ปัญหาเพราะว่ามันมีลูกน้องพี่คนหนึ่งที่กลัวผีเหมือนกันพี่ก็เข้าใจเขาว่าเขาทำงานแบบดึกมากไม่ได้อะไรเงี้ยเวลามีเคสด่วนหรือเคสที่มันต้องแบบเร่งจริงๆอย่างเงี้ยก็จะแบบบอกให้เขาเอาโน้ตบุ๊กของตัวของพี่เองเนี่ยถือกลับไปเพราะบางทีน้องๆจะไม่ได้โน้ตบุ๊กน้องๆอาจจะได้ PC ตัวพี่จะได้โน้ตบุ๊กอย่างเงี้ยพี่ก็บอกอ่ะเธอถือโน้ตบุ๊กฉันไปเลยไปทำที่บ้านต่อถ้าสมมติแบบเพราะว่าแต่มันต้องเออร์เจนต์จริงๆนะแบบเราต้องส่งงานพรุ่งนี้เช้า10 โมงอะไรเงี้ยก็จะแบบหนูจะทำหรือเปล่าถ้าหนูจะทำหนูเอาโน้ตบุ๊กพี่ไปทำต่ออะไรเงี้ยถ้าหนูไม่ทำหนูอาจจะต้องมาเช้าพรุ่งนี้แล้วมาทำตอนเช้าบางคนอาจจะเรื่องแบบมา6 โมงเช้าอะไรเงี้ยมาทำอะไรก็มีอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ตลอดมันแบบนานจะมีทีแต่รู้สึกว่าบางทีก็รู้เข้าใจคอนดิชันเขาว่าเขากลัวผีมันมีคอนดิชันนี้อยู่ก็เลยเข้าใจว่ามีคนแบบนี้จริงๆแล้วก็เขามาใส่ในมุมของออฟฟิศในเรื่องอย่างเงี้ยก็น่ารักดีก็ตลกดีก็รู้สึกว่ามันมีคนแบบนี้นึกถึงภาพแล้วนึกตามต้องแบบเธอฉี่ห้องข้างหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยตลกดีโอเคก็จะประมาณนี้ครับกับเทรนนี้นะ EP นี้นะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยและการฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe และสิ่งทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ก่อนจากกันก็อยากจะชมนิดนึงการแสดงของน้องกันจริงน้องกันไม่อยากชมเยอะเล่นเก่งอยู่แล้วแต่ EP นี้ชมตรงที่ว่าเขาเป็นโหมดตัวเล็กเป็นโหมดแบบน้องฝึกงานที่นิ่งงอะไรอย่างเงี้ยแต่เราชอบตอนที่เขาโกรธแล้วเล่นสายตาเล่นอะไรแบบเนี้ยตอนที่กินข้าวอยู่ตัวกินบะหมี่อยู่อะรู้สึกเป็นสายตาแบบขี้งอนอะสายตาแบบขี้น้อยใจสายตาแบบว่าทอดสายตารู้สึกว่าเขาเล่นได้ดีจังเลยว่ะเล่นแบบว่าฟีลลิ่งนึกภาพออกเลยว่าถ้าเรากำลังคุยกับคนนึงอยู่ตรงหน้าแล้วเขาชอบเราจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันเป็นฟีลแบบที่น้องกันกำลังเล่นอยู่เลยมีความงอนมีความแบบว่าทำตัวงี่เง่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งที่บอกว่าพี่เจนดูออกเพราะอย่างเงี้ยแหละเพราะว่าน้องกันเล่นชัด ส่วนออฟจะหล่อไปไหนอ่ะเธอหล่อมากอ่ะเธอหล่อเกินไปละโอเคประมาณนี้ครับไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย